บ่โอ่งแล้วที่บ่โอ่งน่าอย่าลงมาห้ามลงนะอย่างสวยงามลงมาอย่างสวยงามลงอย่างสวยงามคือกันไปแล้วนะก็ชัดไปโอ้โดนไปแล้วนะไปแล้วบายบายระวัง